IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อ Altonic นะครับเป็นสินค้าเพื่ออนาคตนะเป็นรุ่น FS1 เป็น Cordless Stick Vacuum Cleaner ก็คือเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนั่นเองนะครับก็ดูน่าใช้ผมอ่านสเปคในหน้าเว็บมาค่อนข้างจะมีฟังก์ชันที่ดูโดดเด่นมากนะครับลักษณะหน้าตาก็ประมาณนี้ครับลักษณะเป็นรูปฐานตั้งแล้วก็เอาเครื่องเสียบเข้าไปได้นะครับรูปทรงของ Altonic ก็จะประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้งานแล้วก็เอามาปลั๊กเพื่อชาร์จแล้วก็ดูดฝุ่นได้ง่ายๆประมาณนี้ตัวฐานเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับสังเกตดูเทียบกับมือผมก็ได้นะครับบริเวณด้านบนจะมีขั้วอยู่3ขั้วสามารถที่จะเอาตัวเครื่องมาเสียบแล้วก็ดันฝุ่นย้อนกลับเข้าถังเก็บฝุ่นได้บริเวณด้านในจะมีถุงอยู่นะครับเราสามารถเปิดเอาไปทิ้งได้ตรงนี้สังเกตดูถุงนะครับจะเป็นถุงดักฝุ่นทั่วไปคล้ายๆกับถุงดักฝุ่นของเครื่องดูดฝุ่นสมัยก่อนนะครับแต่ก็ออกแบบมาดีนะเราสามารถที่จะถอดตรงนี้ไปเททิ้งได้เขาหนีบเอาไว้แบบนี้เลยนะครับเป็นถุงธรรมดาถุงตัวนี้เขาให้มาทั้งหมด3ชุดบริเวณนี้เป็นลมออกกรณีที่เราจะดูดฝุ่นย้อนกลับเข้าถุงเมื่อสักครู่ฐานก็ค่อนข้างโอเคครับดูแข็งแรงดีส่วนด้านล่างก็เป็นแบบนี้ครับมีฐานเหล็กอยู่ตรงนี้เป็นนุ่มๆเป็นยางกันลื่นนะครับตัวนี้เป็นเหล็กค่อนข้างแข็งแรงตัวเครื่องก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะครับแต่ควรจะถือ2มือนะเพราะว่าถ้าถือมือเดียวเนี่ยกล้ามขึ้นแน่ๆนะครับมีประกันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นเขาประกัน1ปีนะด้านบนบริเวณนี้จะมีปุ่มเป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิดในตัวนะครับหน้าจอจะอยู่บริเวณนี้ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นปุ่มเช่นเดียวกันเป็นปุ่มในการกดเพื่อที่จะดันฝุ่นออกไปเก็บในถังตรงนู้นนะครับเวลาที่เราสวมตัวเครื่องเข้ากับถังเก็บฝุ่นคือแท่นฐานเนี่ยเขาจะมาดันเปิดด้านหน้าออกนะครับด้านหน้าก็จะถูกเปิดแบบนี้ฝุ่นก็จะไหลลงนะครับไหลออกไปด้านนี้นะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาจะล็อกอยู่นะครับจะมีฝาปิดอยู่แบบนี้แล้วพอเราเปิดฝาปุ๊บเขาก็จะมีแรงดันฝุ่นออกไปนะครับซึ่งข้อดีของเครื่องนี้นะที่ผมชอบก็คือเวลาเขาดูดฝุ่นมาเนี่ยเขาก็จะมีระบบไส้กรอง5ระดับนะครับไส้กรองระดับแรกจะเป็นไส้กรองที่เป็นเหล็กนะครับตะแกรงเหล็กตรงนี้ดักฝุ่นใหญ่แล้วก็ข้างในจะมีอีกหลายชั้นเลยที่เขาเขียนไว้หน้าร้านนะครับจนมาถึงสุดท้ายเนี่ยลมที่จะออกมาหาเราหาจมูกคนใช้งานก็คือเป็น HEPA filter ด้วยนะตัวนี้นะครับเราสามารถถอดออกมาเช็คได้นะครับตัวนี้เป็น HEPA filter เหมือนเครื่องฟอกอากาศเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นแค่ลมออกเท่านั้นเองไม่มีอะไรถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะถอดแทงตัวนี้ไปล้างก็ล้างได้เขาบอกว่าไส้กรองพวกนี้ล้างน้ำได้หมดเลยคุณก็กดตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้ออกมานะครับพอเอาออกมาเนี่ยคุณก็จะเห็นเป็นตัวกรองฝุ่นขนาดเล็กเพื่อไม่ให้เข้าไปในมอเตอร์ก็จะมีกรองตรงนี้เป็นกรองใหญ่กรองอีกอันนึงแล้วกรองอันนี้แล้วก็มากรอง HE filter เห็นเขาบอกว่ารวมๆคือ5ระดับ5ชั้นนะครับเวลาใส่เข้าไปก็สวมเข้าเฉยๆนี่แหละตอนนี้ไม่มีอะไรสวมเข้าไปจากนั้นก็เอาตัวฐานมาแล้วก็สวมด้านนี้ก่อนนะครับด้านนี้นะด้านนี้เข้าไปก่อนเสร็จแล้วเนี่ยครับเข้าไปให้ตรงล็อกก่อนนะตรงล็อกนิดนึงโอเคเสร็จแล้วก็ดันเข้าครับนี่คือเสร็จแล้วเป็นการประกอบถังดักฝุ่นนะครับเขาบอกว่ามีระดับแม็กด้วยตรงนี้ถ้าเกิดฝุ่นถึงนี่ก็คือแม็กแล้วพอแล้วให้สวมกลับเข้าฐานเพื่อที่จะดันฝุ่นออกนะครับก็คอยดูอย่าให้เกินแม็กนะถ้าเกินแม็กเนี่ยเขาจะมาอั้นอยู่ตรงนี้ซึ่งมอเตอร์จะทำงานหนักมากอันนี้เขาเขียนตามสเปคเอาไว้นะครับถัดมาครับตัวนี้เป็นก้านในการดูดฝุ่นในการที่จะขยายระยะดูดฝุ่นนะครับหรือว่าด้ามก็ได้นะครับตัวนี้มีความสามารถในการขยายนิดหน่อยสังเกตดูตรงนี้ระดับของเขาทีนะครับผมชอบตรงนี้แหละเขาสามารถล็อกได้ทุกจุดเลยเนี่ยล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับระยะมันตามชอบเลยมันถี่ดีนะครับตัวนี้เป็นแปลงปัดนะครับแปลงปัดจะค่อนข้างออกแบบมาได้ไม่เหมือนใครนะครับเป็นรูปเกลียวมี2แบบตัวนี้เป็นแปลงนุ่มแล้วก็ตัวนี้ก็แปลงนุ่มส่วนตัวนี้เป็นแปลงหยาบนะครับมี3แบบในตัวก็เขาจะปัดฝุ่นแบบนี้เหมือนจะมีระบบไฟตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งการส่งไฟเขาจะส่งไปด้านล่างเนี่ยครับไฟจะมาตามท่อนะเขาจะมี3จุดนะครับบริเวณที่เป็นขั้วแบบเนี้ยจะมาตามก้านจากตัวเครื่องนี้เลยออกแบบมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้แล้วก็มีท่อตรงนี้
จุดหมุนเขานุ่มๆนะตรงนี้นุ่มๆดีนะครับสังเกตดูเนี่ยอย่างนี้เลยขึ้นลง90องศานะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็ได้ประมาณ30องศานะครับถือว่าโอเคมีล้อตรงนี้ด้วยพอมีล้อตรงเนี้ยทำให้เขาเลื่อนได้ดีนะครับเขามีล้อตรงนี้ปกติยี่ห้ออื่นจะไม่มีล้อทำให้มันขูดกับพื้นเสียงดังแล้วก็พื้นเป็นรอยพื้นไม้เป็นรอยแต่ตัวนี้เขามีล้อยางตัวนี้เป็นล้อยางนะพอเป็นล้อยางเนี่ยเขาสามารถเซฟพื้นให้เราได้เยอะพอสมควรสำหรับพื้นไม้ปาเก้หรือพื้นกระเบื้องยางบางรุ่นนะครับก็จะค่อนข้างดูโอเคใส่ใจรายละเอียดพอสมควรรวมๆก็ถือว่าโอเคทำได้ดีตัวนี้มีขนนุ่มๆอยู่นะครับแล้วก็มีล้อฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเจอคือเขาไม่ขูดพื้นแน่ๆตรงนี้มีล้อประคองอยู่มีแปรงนุ่มๆน่าจะช่วยเซฟพื้นที่สวยๆได้พอสมควรนะครับในการประกอบเข้าตัวเครื่องนะครับให้คุณเล็งด้านล่างนิดนึงให้ล้ออยู่ตรงกลางนะครับหลังจากนั้นก็เล็งแบบนี้แล้วก็สวมลงไปตรงๆเลยครับนี่นะครับโอเคได้ยินเสียงตึงเมื่อสักครู่ก็คือเขาเปิดฝาของถังออกแล้วนะครับตอนนี้ฝุ่นสามารถหล่นลงไปในตัวเครื่องที่เป็นฐานได้แล้วนะในการดูดฝุ่นออกจากตัวเครื่องนะครับคุณก็เอามาเสียบกับฐานเข้าไปแบบนี้ค่อยๆกดนะครับสังเกตดูฝานะเนี่ยครับเขาก็จะดึงฝุ่นออกอัตโนมัติตั้งแต่เปิดฝาแล้วฝุ่นก็จะหล่นลงไปมีคู่มือครับคู่มือตัวนี้เป็นคู่มือภาษาไทยแล้วนะครับแล้วก็มีไดอะแกรมตัวนี้เป็นใบรับประกันนะครับรับประกัน1ปีแบตเตอรี่รับประกัน6เดือนนะครับสามารถสแกนรีจิสเตอร์ได้เลยคู่มือครับคู่มือค่อนข้างดูสวยเหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับผมชอบมากก็คือเพชรแว็กเป็นของร้านเดียวกันเพชรแว็ก360แล้วก็อัลโทนิกรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นเครื่องถูนะครับตัวนี้เป็น Altonic FS1 เป็นเครื่องดูดฝุ่นสำหรับงานหนักเนี่ยครับจะมีคู่มืออธิบายได้ค่อนข้างละเอียดมีวิธีการแก้ปัญหาด้วยครับตัวนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาวิธีสังเกตสีไฟต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นปลั๊กไฟบ้านครับคุณสามารถเสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเสียบกับไฟบ้านตอนนี้ระบบเริ่มชาร์จไฟแล้วนะครับกินไฟอยู่ที่ประมาณ40วัตต์โดยประมาณเครื่องก็กำลังชาร์จครับตอนนี้ชาร์จแบตดวงที่3นะครับหลังจากนั้นใช้มือเดียวนี่แหละครับดึงเครื่องขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะว่าของเขาไม่ได้ล็อกนะแล้วคุณก็เอามาปิดฝานิดนึงนะครับแค่นี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับในการเปิดเครื่องใช้งานก็กดปุ่มนี้แล้วก็เริ่มดูดฝุ่นได้เลยผมจะเปิดเครื่องนะครับบริเวณนี้หลังจากเปิดเครื่องเสียงก็จะค่อนข้างวีดขึ้นมาไม่ดังมากนะครับเป็นเสียงเบาๆนี้แบตเตอรี่เต็ม3ขีดแล้วก็เป็นโหมดออโต้ครับด้านหน้าจะมีไฟอยู่ทั้งหมด4ดวงนะครับเข้าใจว่าไฟตัวนี้เอาไว้ส่องฝุ่นนะด้านล่างจะเป็นแปรงปัดตอนนี้แปรงปัดหมุนอยู่ค่อนข้างแรงมีแปรงปัด3แบบอยู่ในเกลียวนะครับสามารถที่จะเอามาใช้งานแบบนี้แล้วก็ปัดฝุ่นก่อนดูดได้เลยบริเวณนี้ด้านหลังจริงๆแล้วเป็นตัวที่เอาไว้ควบคุมด้วยนะครับเอาไว้ควบคุมโหมดตอนนี้เป็นโหมดสโลว์อยู่นะครับโหมดเบานะผมจะแตะด้านล่างอีกทีนึงตอนนี้เป็นโหมดแรงนะครับโหมดแรงแล้วก็มีออโต้ครับมีเบามีแรงมีออโต้แค่นี้เองนะครับมี3โหมดนะรู้สึกสบายมือนะครับจะมีน้ำหนักแค่ส่วนบนนิดหน่อยแต่ว่าเวลาที่เราถูไปเนี่ยเขาลื่นๆนะเขามีล้อด้านล่างเอาไว้ซับแรงหมดเลยแล้วก็ไม่ขูดพื้นด้วยนะครับค่อนข้างโอเคดีสามารถที่จะหมุนไปแล้วเข้าซอกแล้วก็ขนานได้พอดีเลยนะครับจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือโหมดเสียงเงียบครับเสียงเงียบค่อนข้างดูดีเลยค่อนข้างเบาเลยนะเวลาที่เราต้องการให้เสียงเบาๆเราก็ปรับเป็นโหมดเงียบนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็ปรับโหมดนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นเสียงเบานะครับเราสามารถใช้งานได้เรื่อยๆบริเวณใต้ตู้เย็นครับเข้าได้นิดหน่อยครับสามารถที่จะเอียงเพื่อให้เข้าไปได้เนี่ยครับค่อนข้างโอเคเลยทดสอบดูดฝุ่นในห้องน้ำครับตอนนี้มีเส้นผมมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับสังเกตดู
เขาสามารถที่จะส่องฝุ่นได้และเข้าซอกได้นะครับปรับมุมได้โดยการบิดที่ตัวเครื่องถ้าเกิดมีฝุ่นก็จะเห็นได้ชัดนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยด้วยไฟส่องด้านหน้านะมืดๆเราก็จะเห็นสามารถปัดฝุ่นแล้วก็ดูดฝุ่นได้ค่อนข้างดีเนื่องจากว่าด้านล่างมีแปรงปัดนะครับเขาสามารถปัดเส้นผมเข้าไปได้ง่ายมากแล้วก็บริเวณที่เป็นมุมนะครับเราสามารถเอียงมุมแบบนี้ได้เลยแล้วก็สามารถลากยาวกลับด้านก็ง่ายนะครับเราสามารถที่จะหมุนแค่ตัวเครื่องนะครับแล้วก็กลับด้านแบบนี้เลยเร็วทันใจมากนะครับส่วนบริเวณที่เป็นใต้โซฟาผมมีแทมโพลีนนะผมก็เอาสอดเข้าไปแบบนี้เลยตัวเครื่องสามารถเข้าได้ด้วยการบิดหักมุมแบบเนี้ยก็ง่ายนะครับตัวเครื่องสามารถที่จะเอียงแล้วก็ลากกับพื้นได้ดีปัดฝุ่นแล้วก็ดูดไปในตัวสามารถวางแบบนี้ได้ผมชอบมากเลยครับเราสามารถวางทิ้งไว้แบบนี้เขามีพื้นที่หน้าตัดด้านล่างที่เป็นแบตเตอรี่สามารถวางได้ดีผมลองทดสอบความร้อนนะลองจับดูก็ไม่ร้อนเลยนะครับยืนยันว่าไม่ร้อนเลยไม่เหมือนกับเครื่องราคาถูกทั่วไปมีอุ่นๆตรงนี้นิดนึงนะครับด้านหลังอุ่นๆเพราะว่าน่าจะเป็นบริเวณที่เป็นมอเตอร์อยู่นะครับเขาระบายความร้อนได้ดีมากๆยืนยันผมลองทดสอบดูแล้วหาจุดที่จะร้อนไม่มีเลยนะครับยืนยันไว้ว่าใช้งานนานๆสบายใจครับหลังจากดูดฝุ่นไปสักพักนะครับประมาณ5นาทีก็ได้ฝุ่นมาทั้งหมดตามนี้นะครับฝุ่นมาเร็วมากแล้วก็เยอะด้วยนะครับคราวนี้มาเอาเข้าไปยังเครื่องนะครับในการใส่เข้าไปในฐานนะครับก็ให้คุณวางแบบนี้ก่อนนะเช็คก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ยกขึ้นนิดหน่อยสวมเข้าไประหว่างสวมก็เช็คด้วยนะครับว่าเขาตรงหรือเปล่านะตรงระดับหนึ่งก็โอเคกดครับกดนิดนึงดูเหมือนเขาจะเทฝุ่นออกไปแล้วนะครับแค่นี้หลังจากนั้นก็กดปุ่มด้านบนค้างนะครับหลังจากที่เขาถ่ายเทฝุ่นไปยังฐานเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะดับเองอัตโนมัติหลังจากนั้นก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็วางไว้แบบนี้เลยคุณจะถอดแบตเตอรี่ไปใส่ฐานตัวชาร์จตัวนี้ก็ได้หรือคุณจะวางไว้แบบนี้ก็ได้เขาก็ชาร์จเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ทดสอบใช้งานมาแล้วก็มีจุดเด่นหลายจุดนะครับจุดที่ผมรู้สึกชอบเลยนะก็คือความสะดวกสบายในการใช้งานมีฐานมาให้ด้วยกรณีที่เราไม่ต้องเทฝุ่นเนี่ยมันสบายจริงๆนะครับเราก็แค่หยิบตัวเครื่องไปดูดฝุ่นแล้วก็มาปลั๊กลงไปแบบนี้แล้วก็กดดูดเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นปล่อยให้เขาดับเองหยุดเองโดยอัตโนมัติแล้วก็ชาร์จต่อไปเรื่อยๆเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้เลยแบบนี้นะครับไม่ค่อยกินไฟด้วยนะกินไฟตอนชาร์จก็ประมาณ40วัตต์เท่านั้นเองเท่ากับพัดลมตัวนึงแต่จริงๆแบตเขาเต็มเขาก็จะหยุดนะครับจุดแรกก็คือความสะดวกสบายจุดที่2คือการทำงานของเขาเนี่ยทำงานได้เงียบดีสำหรับโหมดเงียบโหมดที่1นะส่วนโหมดที่2นี่ก็แรงดีแต่เสียงดังแต่ว่าเวลาปกติแล้วผมชอบใช้โหมดเงียบนะครับเนื่องจากเขาเป็นรุ่นแปรงปัดนะแปรงปัดเขาปัดฝุ่นออกมาแล้วแรงดูดไม่จำเป็นต้องมากนะครับแรงดูดนิดเดียวก็สามารถดูดฝุ่นขึ้นไปเก็บยังถังพักบริเวณตัวเครื่องนี้ได้นะครับปกติแล้วเครื่องดูดฝุ่นรุ่นที่เป็นดูดอย่างเดียวไม่มีความสามารถในการปัดเขาก็จะต้องดูดแรงเพื่อให้ฝุ่นออกนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยมีเกลียวปัดด้วยเรียบร้อยแล้วเกลียวปัดเขาปัดฝุ่นออกมาดูดยังไงก็ขึ้นครับสะอาดแน่นอนผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบกับการออกแบบแล้วก็บริเวณที่เป็นคอตรงนี้เขาหมุนได้ง่ายเข้ากับบริเวณที่เป็นผนังได้ทุกรูปแบบนะครับถ้าไม่ลึกเกินไปเนี่ยเข้าได้แน่ๆค่อนข้างดูโอเคมากๆกับการออกแบบฝั่งนี้ส่วนด้ามยาวเนี่ยผมใช้แค่นี้ผมไม่ได้ยาวออกอีกมากมายนะครับตอนนี้คือใช้ด้ามยาวแค่2ระดับก็เพียงพอจริงๆเขาขยายได้อีกค่อนข้างยาวกับกรณีที่คุณจะเอาไปดูดผ้าม่านหรืออะไรพวกนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าออกแบบไม่ได้ดีแล้วก็ชอบใช้งานจริงแล้วมันสะดวกแล้วก็รู้สึกว่าสบายมากๆก็คือเรื่องของการเก็บฝุ่นตรงนี้นะครับฝุ่นที่ดูดมาตรงเนี้ยคุณไม่จำเป็นจะต้องถอดไปเททิ้งเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นทิ้งฝุ่นอัตโนมัติก็คือคุณเอามาสวมกลับเข้าไปแบบนี้ตรงๆกดเข้าไปหลังจากนั้นก็กดปุ่มแค่นี้เองนะครับกดปุ่มค้างไว้เพื่อให้เขาทิ้งฝุ่นจังหวะนี้คุณก็ถือว่าปิดเครื่องแล้วครับปล่อยให้เขาทำอัตโนมัตินะครับเขาจะปิดเครื่องเองประมาณ1นาทีเขาก็ปิดไปถัดจากนั้นก็เป็นการชาร์จแบตครับ
แล้วก็คุณก็ไม่ต้องสนใจละคุณก็ไปทำอย่างอื่นไปถือว่าเป็นการจบสิ้นกระบวนการของการดูดฝุ่นแล้วก็ทิ้งฝุ่นของเครื่อง Altonic FS1 นะครับแค่นี้เองรู้สึกว่าค่อนข้างชอบท่านใดที่กำลังสนใจลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับว่าคนที่ซื้อไปแล้วเขามองว่ายังไงผมส่วนตัวรู้สึกว่าค่อนข้างชอบแล้วก็คุ้มราคานะครับสำหรับกรณีที่คุณต้องการใช้งานหนักนะเครื่องนี้สะดวกดีถอดออกมาเอาไปใช้งานได้ทุกรูปแบบแล้วก็สวมกลับเข้าไปจากนั้นก็กดให้เข้าสู่โหมดทิ้งฝุ่นปล่อยให้ชาร์จทิ้งเอาไว้แล้วก็เสียบปลั๊กทิ้งไว้แบบนี้แหละครับหรือถ้าคุณจะมีอินชิ่งสวิตช์มาเป็นสมาร์ทปลั๊กมาเสียบด้วยก็ได้หลังจากนั้นก็ตั้งเวลาถอยหลัง1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงให้เขาปิดเองอัตโนมัติทุกอย่างก็เงียบเรียบร้อยครับแค่นี้เองสำหรับผมก็เอาสินค้าดีๆมารีวิวให้ชมประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเป็นสินค้าเจ้าเดียวกันกับเพชรแว็กผมก็แนะนำเพชรแว็กนะเพชรแว็ก360เพชรแว็ก720ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วท่านใดที่ต้องการความสะดวกสบายก็แนะนำหุ่นยนต์ส่วนท่านใดที่ต้องการความสะดวกสบายแล้วก็เป็นงานหนักงานโกดังงานออฟฟิศใหญ่ๆนะครับแนะนำรุ่นนี้มันสะดวกดีเขาให้ตัวฐานมาออกแบบตัวฐานมาให้เก็บฝุ่นได้อยู่แล้วตัวนี้ถือว่าเพอร์เฟกต์นะครับไอทีปัจจุบันยืนยันว่าใช้งานดีชอบมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดมีคำถามต้องการให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ